หินดินอากาศทุกอย่างมีสีอยู่แล้วในธรรมชาติแล้วถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นหยิบสีที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติมาทำเป็นสีน้ำของตัวเองมันคงจะเป็นการเก็บความทรงจำไว้ในถาดสีของเราแล้วสีของยอดดอยในภาคเหนือจะเป็นยังไงนะพอเราผมยาวแล้วอะแล้วเรายืนอยู่หน้าบ้านญี่ปุ่นแบบเนี้ยได้ปะ เมนูเช้านี้คือไก่ย่างตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มสเตย์เป็นฟาร์มสเตย์สไตล์ญี่ปุ่นแบบที่นี่อยู่เชียงใหม่แต่เขาเปลี่ยนบ้านชาวนาเดิมให้กลายเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นแล้วมันน่ารักมากเลยมันอยู่ในหุบแล้วก็เงียบด้วยแสงสีและธรรมชาติแบบเฉพาะตัวของภาคเหนือทำให้ดีไซน์บ้านฟาร์มแบบญี่ปุ่นดูไม่ผิดที่ผิดทางเลยแต่นอกจากธรรมชาติแล้วดีไซน์แมททีเรียลที่ใช้สีที่เลือกก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ที่นี่สวยงามลงตัวไปหมดรูมทัวร์ห้องน้ำนะคะห้องน้ำของห้องเนี้ยน่ารักมากตัวนี้เป็นแอเรียแห้งใช่ไหมแล้วพอลงมาตรงนี้คือห้องอาบน้ำยืนอาบน้ำกลางแจ้งแบบนี้เลยแล้วบรรยากาศมันดีแบบดีมาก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 แต่คือตอนเช้าเราอาบเรามีคังคกนิดหน่อยก็คือถ้าเป็นคนกลัวสัตว์แบบจุ้งจี้จุ้งจริงอาจจะแบบมีเรื่องให้ตกใจนิดนึงการออกแบบญี่ปุ่นที่เราได้ยินกันบ่อยที่สุดน่าจะเป็นแบบเซนกับวาบิซาบิที่เป็นความสวยงามจากความเรียบง่ายสงบนิ่งและการมองเห็นสิ่งสวยงามในความไม่เพอร์เฟกต์500 ปีผ่านไปทำไมตัวบ้านที่จริงๆแล้วใช้แมททีเรียลที่หาในท้องถิ่นได้อย่างไม้สักหวายถึงสร้างออกมาเสร็จแล้วดูเป็นเมืองญี่ปุ่นจังมันก็จะมีเอลเมนต์บางอย่างหรือสีที่พอใช้แล้วความเป็นบ้านฟาร์มเชียงใหม่เปลี่ยนเป็นญี่ปุ่นแต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจบ้านฟาร์มญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะที่ตั้งอยู่ในแอเรียที่เรียกว่า Ring of Fire นี่เป็นแอเรียที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวรุนแรงทำให้เกิดภัยพิบัติใหญ่ๆบ่อยที่สุดบ้านของชาวญี่ปุ่นเลยสร้างด้วยวัตถุดิบที่ทดแทนได้ง่ายแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงพูดง่ายๆคือสั่นและล้มยากและถึงล้มของที่เอามาสร้างใหม่ก็สร้างได้เร็วและมีราคาไม่แพงหลังคาเอียงลงเพื่อรองรับน้ำฝนได้เยอะๆเพราะเขาเป็นประเทศเกาะคล้ายกับไทยที่เป็นประเทศเขตร้อนฝนตกเยอะเหมือนกันจะเห็นว่างานดีไซน์เขาเชี่ยวชาญเรื่องภัยพิบัติมากดังนั้นประกันจากญี่ปุ่นก็เช่นกันซมโปะเป็นบริษัทประกันจากญี่ปุ่นที่ดูแลคนไทยด้วยหัวใจแบบญี่ปุ่นทั้งประกันสุขภาพที่คุ้มครองมะเร็งเจอจ่ายแล้วไม่จบหรือประกันภัยรถกระบะไม่จำกัดอายุรถเป็นประกันที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนใช้งานจริงแถมยังมี roadside service ส้มโปะใส่ใจพิถีพิถันในรายละเอียดเหมือนกับโฮมสเตย์ที่นี่ทีนี้เราเข้าใจบ้านแบบญี่ปุ่นละแล้วการสร้างบ้านญี่ปุ่นในแลนด์สเคปของไทยล่ะมันก็น่าสนใจที่การเปลี่ยนสีหรือการเปลี่ยนดีเทลนิดหน่อยมันทำให้บรรยากาศของสถาปัตยกรรมมันเปลี่ยนไปเลยเราน่าจะเคยได้ยินคำว่าโทนญี่ปุ่นหรือสีแบบญี่ปุ่นมาก่อนสีเป็นเรื่องที่สำคัญมากดังนั้นเราจะพูดเรื่องสีกันก่อนฝนมันตกตลอดจนเรารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ได้ออกไปทำอะไรแล้วอะก็เลยว่าจะหาอะไรทำที่นี่ดีกว่าเช่นทำสีน้ำจากพิกเมนต์ธรรมชาติเราว่าแบบพวกดินดอกไม้อะไรเงี้ยมันเป็นโทนสีที่ดูญี่ปุ่นมากๆเรามาทำสีน้ำโทนญี่ปุ่นจากธรรมชาติกันดีกว่าความชอบสีนุ่มๆโทนธรรมชาติของญี่ปุ่นเนี่ยสะท้อนอยู่ในชื่อสีเขาจะชอบเปรียบเฉดสีกับของในธรรมชาติเช่นอัตสึกิโรก็คือเป็นสีแดงที่เหมือนถั่วแดงอัตสึกิหรืออากาเนะอิโรที่เป็นสีแดงที่มาจากหญ้าอากาเนะฐานนี้คือของจริงเลยสีเยอะมากเอามาใช้วาดถ้าคนญี่ปุ่นตั้งชื่อสีจากของในธรรมชาติที่ชอบทำไมเรามองไปแล้วเห็นวิวหรือสีในธรรมชาติที่เราชอบแล้วจะเอามาทำเป็นสีโทนส่วนตัวของเราเองไม่ได้ล่ะมันจะเป็นถาดสีน้ำที่ไม่มีใครเหมือนเพราะทุกอย่างเลือกมาเองจากความชอบของเรากันทรายหรือสีน้ำแบบญี่ปุ่นนะคะสีน้ำแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2ประเภทก็คือกันทรายกับอีกตัวหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้ที่เป็นสีน้ำแบบ traditional กันทรายเนี่ย
มันจะเป็นสีที่มีความชาร์ปแล้วก็ตัว binding ของเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะลองทำสีน้ำด้วยเทคนิคคล้ายๆการทำกันไซดูก็คือใช้ของในธรรมชาติแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นเราไม่แน่ใจว่าของพวกนี้มันจะออกสีได้ขนาดไหนเหมือนกันนะเพราะว่ามันแบบขุดมาจากดินจริงๆวิธีการทำของเราก็คือเราจะเอาพวกนี้มาตำมาสกัดให้สีเหมือนเศษของมันอะหลุดออกมาแล้วเราก็จะผสมกัมอาราบิกลงไปกัมอาราบิกเขาก็จะเป็นแบบเหมือนตัวทำละลายที่ทำให้เขายึดเกาะกับกระดาษได้เราก็จะใส่น้ำแล้วก็เอาสีที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยใส่แพนแล้วก็ลองระบายดูต่อไปเราจะเทกัมอาราบิกนะคะมันเป็นสารที่ทำให้สีของเราเนี่ยติดกับกระดาษเนี่ยว่ายังไงจะเอาอะไรต่อไปเนี่ยเราจะใส่กลีเซอรีนหรือน้ำแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นการทรายอ่ะซึ่งสีแบบญี่ปุ่นเขาจะพยายามใช้แมททีเรียลจากธรรมชาติให้มากที่สุดเราก็จะเปลี่ยนจากกลีเซอรีนเป็นน้ำผึ้งแทนทั้งกลีเซอรีนและน้ำผึ้งเนี่ยใส่เพื่อทำให้สีมีความนุ่มนวลคุ้นๆเราไหมความข้นแบบเนี้ยเริ่มมีความใกล้สีน้ำจริงๆมากขึ้นเราจะลองระบายดูว่าสีเป็นยังไงข้นมากเลยนะสีชัดมากเลยสีดำผ่านเดี๋ยวเราเอาใส่แทนกันสีน้ำสีน้ำตาลดังๆที่เราใช้ปัจจุบันเช่น Burnt Sienna เนี่ยก็เป็นสีที่มีชื่อได้มาจากดินของเมืองเซียนนาที่ถูกเอาไป burn สีไหม้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยน่าจะไม่ดีส้มโปะเขาก็มีประกันอัคคีภัยคอยดูแลบ้านของคุณด้วยเช่นกันนอกจากคีภัยแล้วก็ยังมีประกันภัยพิบัติอื่นๆที่จะเกิดขึ้นกับบ้านไม่ว่าจะฟ้าผ่าระเบิดหรือว่าน้ำท่วมครบทั้งประกันบ้านประกันรถประกันเดินทางประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลและประกันสุขภาพตอนนี้สีน้ำตาลก็เสร็จแล้วอันนี้อมแดงอันนี้อมเหลืองชอบจังต่อไปเป็นตาของสีจากดอกไม้และใบไม้ทำไปทำมารู้สึกเหมือนเล่นทำอาหารตอนเด็กๆเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นเราก็ได้แพนโทนของฟาร์มสเตย์ญี่ปุ่นอันนี้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาสีที่เราทำเองเนี่ยไปวาดรูปกันสีที่เพิ่งทำเสร็จจะยังเหลวเป็นน้ำอยู่แล้วก็เลยตั้งทิ้งไว้ค้างคืนแล้วค่อยตื่นมาทำใหม่ตอนเช้าตอนนี้เป็นหน้าฝนตื่นมาจะไม่ได้เจอแดดทองอารามแต่ว่าหมอกบนยอดเขาก็สวยไม่แพ้กันเลยที่นี่อยู่บนดอยตอนเช้าก็จะอากาศเย็นนิดนึงเหมาะกับการแช่ออนเซ็นน่ารักมากเลยอ่ะเขาบอกว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำบาดาลที่เจาะขึ้นมาเองแล้วรู้สึกเหมือนเป็นข้าวเบนโตะเหมือนกันนะบางวันจะมีโอกาสเจอน้องหมาอาคิตะที่โฮมสเตย์เขามาเดินเล่นตอนเช้านะนี่คือสีที่ทำแล้วตากแห้งในตู้เย็นไว้ค้างคืนนะคะเพราะว่าใส่น้ำผึ้งลงไปมดก็เลยขึ้นตอนนี้ก็มีบางสีที่แห้งแล้วบางสีก็ดูแบบยังเหลวๆอยู่ตอนที่เราทำสีจากธรรมชาติเสร็จแล้วอะเราลองเอาพิกเมนต์ที่เตรียมมาจากบ้านอะผสมกับดินของที่นี่แล้วทำเป็นสีเฉดอื่นด้วยส่วนใหญ่อันที่ทำจากพิกเมนต์อะจะแห้งแต่ว่าอันที่เป็นดินของที่เนี่ยจะไม่แห้งมันคงเป็นส่วนประกอบของน้ำจากน้ำฝนหรืออะไรเยอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรามาลองวาดบ้านเพราะว่าเราชอบดีไซน์สถาปัตยกรรมแต่ช่วงหน้าหนาวที่จะถึงเขามีแพลนจะเปิดแคมปิ้งฟาร์มด้วยนะคะถ้าเกิดใครชอบแคมปิ้งก็ลองมาจองดูได้ไอเดียก็คือว่าพี่ต้องการให้โมริเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นฟาร์มสเตย์คนที่มาพักที่โมริก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติที่มาเยี่ยมเราอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะงั้นการที่เรามีน้อย4หลังเนี่ยเราก็สามารถที่จะเนี่ยพูดคุยกันอย่างนี้ได้รู้จักกันจำชื่อกันได้จำหน้ากันได้พี่เขาเป็นวิศวกรก็จะดีไซน์อะไรหลายๆอย่างในฟาร์มด้วยตัวเองแต่ว่านอกจากการแก้ปัญหาด้วยวิศวกรรมแล้วเนี่ยเขาก็เพิ่มความเป็นศิลปะเข้าไปด้วยที่ญี่ปุ่น
ปุ่นเนี่ยมันจะมีไอ้ดอกพวกนี้ปลูกไว้เยอะมากเลยมันเป็นดอกตระกูลคัตเตอร์เนาะพี่ก็เอามาปลูกที่นี่เพื่อที่จะคลุมหน้าดินไปในตัวนะ แล้วอย่างแมททีเรียลที่เอามาสร้างบ้านเนี่ยเป็นของที่หาได้แถวนี้ด้วยไหมคะ ถูกต้องครับอย่างเช่นบ้านเรียวคังเนี่ยเป็นดีไซน์คล้ายๆของญี่ปุ่นเนาะ ค่ะ แต่เราก็ต้องอาศัยวัสดุในท้องถิ่นที่เราหาได้เองง่ายๆแถวนี้ใส่ดีไซน์เข้าไปให้มันโทนสีต่างๆเนี่ยที่พยายามให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดแล้วเนาะ ค่ะ เรามาอยู่ในธรรมชาติเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความเคารพธรรมชาติที่เราอยู่นิดนึงเราก็พยายามดีไซน์หรือก่อสร้างอะไรที่มันกลมกลืนมันเบลนไปกับธรรมชาตินะครับสีไม่ใช่เป็นสีโทนธรรมชาติเป็นแนวเอิร์ธโทนอย่างเงี้ยฮะ หัวใจของงานดีไซน์คือการแก้ปัญหา แต่การแก้ปัญหาก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำให้มันสวยและมีศิลปะไม่ได้เราว่าไม่มีอะไรจะเข้ากับสถานที่เท่าการวาดวิวของที่นั่นด้วยสีน้ำที่ทำจากของที่นั่นอีกแล้วทั้งคลิปเนี่ยปั่นทั้งเดินเล่นวาดรูปชื่นชมบรรยากาศได้อย่างอุ่นใจเพราะว่าปั่นมีส้มโปะดูแลอยู่ถ้าใครอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และกังวลเรื่องความเสี่ยงภัยต่างๆก็อย่าลืมประกันส้มโปะเพราะว่าส้มโปะพร้อมดูแลคนไทยด้วยหัวใจญี่ปุ่นวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย ทำบุญล้างสวยคลื่นความคิดแห่งจิตจักรวาลทวารศาสตร์แห่งการรู้ตัวเองเอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเราคุณกำลังจะถ่ายซีนอ่านหนังสือสวยๆยามเช้าเปิดกล่องมาสิ่งที่คุณเจอคือลายแผนจีนกฎแห่งกรรมคุณลุงทำบุญล้างซวยแล้วกันอย่างน้อยเล่มนี้ก็สีน้ำตาล